จีเมลและมีวัดแฟร์ไปกันเลยครับมีวัดแฟร์ของเราจะมุ่งหน้าต่อไปเรื่อยนะครับจีเมลไม่เยอะจีเมลจีเมลครับนิดนึงแต่ว่ายังไงต่อครับตอนนี้ไปแล้วมีวัดไม่หยุดดีไม่หยุดนะครับคนที่จะเลี้ยงไป